สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอนะครับเครื่องรับสัญญาณบลูทูธนะครับ 2 in 1 นะครับรุ่น X6 นะครับมาดูสเปคกันนะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นบลูทูธเวอร์ชัน3นะครับให้การเชื่อมต่อที่เร็วแรงและเสถียรนะครับเชื่อมต่อนะครับอุปกรณ์ได้หลากหลายชนิดเลยนะครับมีช่องต่อนะครับเป็น AUX ขนาด 3.5 มิลลิเมตรนะครับระบบเสียงเป็นลักษณะสเตอริโอนะครับมีระบบนะครับในการพักเครื่องนะครับหรือ Sleep Mode นั่นเองนะครับตัวนี้มีไมค์ในตัวนะครับสามารถที่จะคุยโทรศัพท์มือถือแบบแฮนด์ฟรีได้นะครับมีปุ่มเปิดปิดนะครับเพียงปุ่มเดียวนะครับง่ายและก็สะดวกนะครับมาดูอุปกรณ์ในกล่องนะครับอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีเครื่องรับสัญญาณบลูทูธ X6 นะครับ1สายชาร์จนะครับตัวแจ็คหัวต่อ2ทาง AUX นะครับวิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายนะครับเพียงแค่กดปุ่มตรงนี้นะครับเปิดปิดนะครับให้มีสัญญาณแบบนี้นะครับแล้วก็เสียบที่ปลั๊ก AUX ตรงนี้นะครับกับอุปกรณ์เครื่องเสียงแล้วก็เชื่อมต่อนะครับบลูทูธกับอุปกรณ์เสียงเช่นสมาร์ทโฟนนะครับแล้วก็เปิดเพลงนะครับก็สามารถใช้งานได้ทันทีเลยนะครับความพิเศษของตัวนี้นะครับคือนะครับสามารถที่จะใช้ SD card ได้ด้วยนะครับดูปุ่มนะครับแล้วก็ช่องเชื่อมต่อต่างๆกันนะครับตัวนี้นะครับเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับเครื่องนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่มนะครับเลื่อนเพลงถอยหลังเพลงนะครับแล้วก็เป็นปุ่มที่เพิ่มเสียงและลดเสียงได้ด้วยนะครับรูตรงนี้เป็นรูไมค์นะครับสำหรับโทรศัพท์แบบแฮนด์ฟรีนะครับส่วนด้านข้างนะครับตัวนี้เป็นช่องชาร์จแบตนะครับและอันนี้เป็นช่องเสียบไมโคร SD card นะครับสามารถใส่ SD card ได้ด้วยนะครับส่วนด้านล่างนี้นะครับเป็นช่องเชื่อมต่อ AUX นะครับสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เสียงได้ทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลำโพงคอมเก่าๆนะครับเครื่องเสียงเก่าๆนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับตัวหูฟังนะครับเก่าๆก็สามารถใช้งานได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับสามารถแปลงนะครับหูฟังนะครับที่เป็นหูฟังธรรมดาให้กลายเป็นหูฟังแบบชนิดบลูทูธได้ด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับใช้เวลาชาร์จแบตนะครับ2 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ชาร์จ1ครั้งเนี่ยนะครับสามารถใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องเสียบชาร์จนะครับไม่เกิน4 ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเสียบชาร์จนะครับสามารถใช้งานได้ตลอดเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังเพลงผ่านนะครับ SD card กันนะครับหลังจากที่เสียบ SD card เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เปิดดูนะครับเราสามารถทำการนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับได้ที่ปุ่มเล็กนี้นะครับแล้วก็เลื่อนเพลงไปข้างหน้าถอยเพลงมาข้างหลังนะครับหรือว่าจะหยุดชั่วคราวหรือเล่นต่อนะครับได้ทั้ง3ปุ่มนี้เลยนะครับลงมาฟังเพลงนะครับผ่านตัวสมาร์ทโฟนนะครับด้วยการเชื่อมต่อบลูทูธกันนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูหนังมันๆกันสักเรื่องหนึ่งนะครับ We lost, all of us. You lost friends. You lost family.บลูทูธรุ่นนี้นะครับสามารถใช้ได้กับมือถือนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่มีระบบบลูทูธเลยนะครับสามารถใช้ได้ทั้งเครื่องเสียงบ้านและรถยนต์นะครับลูกค้าท่านไหนดูผ่าน YouTube นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอนะครับเจ๋งๆนะครับขอจบวิดีโอนะครับเครื่องรับสัญญาณบลูทูธ 2 in 1 นะครับรุ่น X6 นะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ